ในหัวหนูอยู่เลยหนูคิดว่าเขาคงไม่รู้แล้วว่าตัวเองเป็นใครหนูคิดว่าสิ่งที่จะทำให้หนูรวบรวมสติได้หนูก็คือคิดจะทำอะไรดีหลังจากออกจากที่นี่ได้แล้วลูกเขียนลูกได้อ่านซ้ำไหมเนี่ยลูกเขียนกับพ่องงตกลงลูกคิดหรือลูกอะไรเปิดได้นี่ไงประตู CB 204โอเคแสดงว่าแถวนี้ต้องมีของมีหรือเปล่าวะประตูนี้น่าจะเข้าได้ช่องนี้ช่องที่เซบาสเตียนเคยเข้ามาที่สมองเย็นนี่ต้องมีของนั่นไงเล่าเหรียญทองโอลิมปิกตัดไปว่าไปตัวเรามันนั่งเข้ามาดีได้ไงวะไม่น่าจะเข้ามาได้โอเคไปอย่าเข้าประตูไปดีไหมลองเข้าไปก่อนนะแล้วเราต้องสู้กับดีเทคทีฟโหทำไมมีตู้เซฟตรงนี้ให้ด้วยบูมเป็นสปีดดีไหมจัดไปดีไหมหมดแล้วเหลือ7 บาทลุยเดี๋ยวแจกตรงนี้เก็บไม่ได้แต่แล้วดีเทคทีฟใส่แว่นเราต้องสู้กับตัวเซฟเหรอเนี่ยมันเป็นซีรีส์204นักสืบช่วงที่5ตอนช่วงที่4นักสืบของเราแสดงให้เห็นถึงความขาดสติอยู่บ่อยครั้งบางทีก็จะฆ่าตัวตายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเรานับได้อย่างน้อย4 ครั้งแล้วก็ยังมีการเปลี่ยนสติของร่างกายความทรงจำของตัวซับเจกเองก็ดูยุ่งเหยิงไปหมดการหนักในที่ตัวเซฟเนี่ยเราต้องฆ่าทิ้งเหรออิลิมิเนตตัวเซฟโคตรเราเป็นคนฆ่าตัวเซฟหรือนี่ฮัลโหลข้างบนนะอุ้ยจะอยู่ป่ะโอ้ยจ้ามาโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหจะยิงขนาดนี้ยาปลาอะไรใส่นี่นะโอ้โหมีขวานมานี่ไปไหนแล้วโอ้ยเดี๋ยวต้องเล่นของสักหน่อยละไอ้อ้วนมาทำไมเนี่ยไอ้อ้วนโอ้จะเป็นฝ่ายหนีโจเซฟอ่ะเนี่ยเว้ยโอ้โหพวกมันเดี๋ยวมีเทลแพ็กปะเนี่ยเทลแพ็กอะไรวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเทลแพ็กอยู่นี่ขอบคุณมากเอาไดนาไมต์ไปกินยาตีเนี่ยไอคิวอัดผมหน้าตายเองด้วยโจเซฟนายจะไปไหน